มันก็จะมีคำว่าสวัสดีสวัสดีนะมีด้วยแล้วก็จะมาสอนเครื่องมาด้วยนะครับคงจะยาวแล้วแหละเอาบล็อกอะไรก็ได้ครับทำเลยก็ได้ตามใจว่าจะทำรูปทรงไหนเป็นแบบไหนแต่ผมขอเอาแบบถ้าได้ยินเสียงอะไรขอตัวเลยก็ต้องอยู่ในหัวมือแล้วก็ใส่มาดูว่ามันจะติดไหมปุ๊บนี่ออกมาเห็นไหมก็จะมีว่าสวัสดีนี่เพิ่มส่วนกดไลค์แบบที่ผมคิดขึ้นมาเองจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับแค่นี้แหละบ๊ายบายจุ๊บ